4 นาที ไฟบนล่างเนาะ ไปบนล่าง เปิดออกมาเช็คดูก็จริงๆก็น่าจะได้แล้วนะ จะเพิ่มอีกสัก1 หรือ 2 นาที เอาสักหนึ่งหน่อยให้เบคอนกรอบอะ ให้เบคอน 2 นาที ดูสิกัน ลองเปิดดู พอแล้วแหละได้เอาขึ้นแล้ว ก็จะใส่เคทช็อปที่ได้มาฟรีจากการกินพิซซ่าก็บีบลงไปเลยก็ประมาณ2 ซองเนาะแล้วก็โรย ออริกาโน่ เรียบร้อย ถ้าใครชอบพริกก็ใส่พริก